ปีคุณเห็นไหมทุกวันนี้เราก็ยังไม่เข้าใจถ้าดิฉันไม่เอามาย่อยอย่างนี้ไม่เอามาสโลโมชั่นไม่เอารูปพวกนี้ไม่เอาของพวกนี้มาคุณก็ไม่เข้าใจอ่านไปสิ15 เล่มพุทธวจนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางหรอกที่จะเข้าใจเพราะนี่เป็นเรื่องมันใหญ่หลวงนะคะมันคุณจึงจะต้องฟังอย่างเข้าใจอ่ะเดี๋ยวเราดูต่อนะเห็นไหมขันธ์ 5เป็นของหนักเนื้อขันธ์ 5เป็นของหนักเนื้อเนี่ยตัวกายของเราใช่ไหมตัวใจของเราวิญญาณขันธ์ก็แบกเนี่ยปัญหาเนี่ยเหมือนกับแบกภูเขาอยู่บนอกเลยอะแบกอยู่บนอกหนักใช่ไหมเรื่องไอ้นู้นแล้วก็คิดอยู่ในวังวนของน้ำแล้วเราก็อ่านเนี่ยนะท่องสวดมนต์แต่ถามจริงๆคุณเอาของหนักพวกนี้ลงได้ไหมนะเอาของหนักลงได้ไหมลงไม่ได้ใช่ไหมอ่านตัวหนังสืออย่างเดียวเนี่ยคุณอาจจะทำให้รู้สึกโอเคมีปิติบ้างนิดหน่อยนะคะในช่วงที่อ่านแต่พอเจอปัญหาจริงๆปะทะจริงๆพอเจอจิลลี่เนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวใหญ่ๆมักจะอยู่ในบ้านเราใช่ป่ะเจอรี่ผู้ครองเจอรี่พ่อแม่เจอรี่ลูกโอ้ my god เจอรี่ลูกตัวใหญ่มากเจอรี่คนใช้ตัวใหญ่ๆโป้งๆนั่นแหละเห็นไหมพอใช้คำว่าเจอรี่อย่างง่ายไหมไอ้พวกนั้นน่ะเจอรี่ของเราทั้งนั้นแหละที่เอาเจอรี่จากข้างนอกเข้ามาเป็นเจอรี่ข้างในเนี่ยแล้วคุณเนี่ยวางได้ไหมคุณไม่มีทางวางได้ถ้าคุณอ่านแต่แผนที่ถ้าคุณไม่ทำนะคะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของเรานะเนี่ยชีวิตของเราก็เลยไม่มีอะไรมากดีกว่าเนี่ยพอเราไม่รู้นะแล้วเขาก็เอาเงินเนี่ยมาล่อแล้วเราก็วิ่งหาเงินโอ้ยจนนั้นฉันจะเข้าโรงแล้วมองหันกลับมาเกิดมาทำไมวะที่อยู่มา70 ปี60 ปีฉันยังไม่รู้ที่เกิดมาฉันรู้แต่ว่าทั้งชีวิตฉันหาเงินใช่ไหมแล้วนี้ฉันก็จะตายแล้วฉันเพื่ออะไรแล้วคุณก็เอาความโง่ติดไปแล้วก็มุดกลับมาก็โง่เขาเนี่ยแล้วชีวิตมนุษย์ตอนนี้ตายซากเข้าใจไหมเพราะข้างในเนี่ยนะถูกสับจนไม่เหลือแล้วเป็นชีวิตที่ตายซากแต่เรามองไม่ออกเราคิดฉันมีเงินฉันมีความรู้อะไรต่ออะไรแต่พอไปถามจริงๆนั่นเกิดมาทำไมเป้าหมายชีวิตฉันไม่รู้แล้วก็ที่ไงฉันหาเงินเป็นนะฉันประสบความสำเร็จฉันเป็น CEO ฉันเป็น Director ฉันเป็นประธานฉันด็อกเตอร์อะไรคุณจะด็อกเตอร์ติดด็อกเตอร์ฉันไม่สนเข้าใจไหมแต่ถ้าคุณน่ะไม่รู้จักตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของตัวเองนะแล้วกลับบ้านก็ไม่รู้เป้าหมายชีวิตตรงนั้นคือชีวิตที่ตายซ่าที่เราคิดว่าโอ๊ยเรามีไอ้ตัวนี้นะเท่ชิเป่งนะเห็นไหมเนี่ยเท่มากแต่หารู้ไม่ว่านั่นคือชีวิตที่ตายซ่ามองกันไม่ออกเลยใช่ไหมวันก็นั่งเขียว่าโอ้เมื่อไหร่ที่จะไลน์เข้ามาหาฉันไลน์ก็ไปตั้ง3 ชั่วโมงแล้วยังไม่ไลน์กลับมาเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรแค่นี้เหรอความตื่นเต้นของคุณนะมีแค่นี้จริงๆเหรอโอ้ยนิพพานน่าตื่นเต้นกว่าเยอะเลยเราไม่รู้มองไม่ออกเนี่ยฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะทักษะในการคุยกันเนี่ยไม่เหลือแล้วใช่ไหมนอนเตียงเดียวกันแต่ไม่คุยกันละมีแต่ไอ้ตัวเนี้ยคุยกับตัวนี้เก่งจังเลยเนี่ยใช่ไหมคุณโกงเนี่ยขอจิ๊บหน่อยใช่ไหมเนี่ยพ่อแม่ลูกคุยกันไม่เป็นเนี่ยฉะนั้นจริงๆนะทักษะในการพูดเนี่ยยุคนี้ในครอบครัวเนี่ยน้อยลงนะเพราะไอ้เทคโนโลยีไอ้ก้มหน้าก้มตาเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยตัวนี้มันกำลังทำลายมนุษยชาติมนุษย์ในโลกนี้มี 7,000 ล้านคนคุณรู้ไหมว่าเครื่องอันนี้เนี่ยมีเท่าไหร่ 6.2 พันล้านเครื่องในแอฟริกาก็ไม่มีหรอกหมายความว่าแต่ละคนเนี่ยในเมืองใหญ่ๆประเทศเนี่ยที่เขาเรียกพัฒนาแล้ว1 คนจะต้องมีมากกว่า1 เครื่อง2 เครื่อง3 เครื่องอะไรก็ว่าไปเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวนะคะฉะนั้นเป้าหมายคุณคิดว่าเขาทำออกมามากมายนี้เขาไม่มีเป้าหมายมีนโยบายเอเจนดาของเขานี่อีกเรื่องนึงนะคะต้องการทำลายมนุษยชาติโอเคนะคะดิฉันถือโอกาสเนี่ยพูดไปเลยพูดถึงน้ำ
พูดถึงจุดนี้นะคะอาจจะมีบางท่านในที่นี้นะคะบอกว่าเอ๊ะกระผมดิฉันก็ไม่เห็นจะทุกข์เหมือนกับที่อาจารย์พูดเลยนะมันก็ไม่ใช่ว่าแหมทุกข์ตลอดเวลาอะไรไปซะอีกดิฉันไปสอนที่ออสเตรเลียนะคะตอนเดือนกันยาก่อนที่จะมาที่นี่แล้วก็ลูกศิษย์เนี่ยก็ไปเชิญเพื่อนกลุ่มหนึ่งว่าไปเรียนกับอาจารย์สุภวรรณแม่พาตัวใจกลับบ้านพาตัวใจกลับบ้านแล้วก็นี่แหละเรื่องวิปัสสนาเรื่องสติปัฏฐานก็ฟังแค่นี้เขาบอกว่าอุ้ยเธอไปเธอจะดูบ้านฉันสิบ้านฉันใหญ่โตพวกเราอะเหรอสำลักความสุขจะตายแล้วเราเลยใช้คำว่าสำลักความสุขฉันไม่เคยฟังมาก่อนเขาบอกว่าพวกเราเห็นไหมหัวฉันก็ดีดูบ้านฉันใหญ่โตมาเลยเธอไปก่อนเถอะเธอหัวเธอไปมีกิ๊กอะไรเธอไปอย่าคุณมาดูนะเรื่องสำลักความสุขอันนี้ต้องอธิบายก่อนเกิดอะไรขึ้นในคืนที่พระเจ้าท่านตรัสรู้คืนนั้นนะคะท่านเนี่ยเป็นมนุษย์คนแรกที่สามารถหลุดแล้วก็พ้นคือทั้งหลุดทั้งพ้นเนี่ยนะจากคุกเล็กเจอรี่ตรงนี้เป็นสาเหตุที่เขาสร้างคุกเล็กๆนะคะขังตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงนะคะคุกเล็กอันนี้ที่เรียกว่าเจอรี่ที่จริงแล้วมันมีหลายสีเนี่ยที่ตัวใจของเราเนี่ยเข้าไปอยู่คุกสีดำๆอันนี้เจอรี่ดำๆนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นป่าก็ได้นะป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยน้ำอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มันไม่น่าอยู่เลยแต่คนที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่ามีเงินเขาบอกฉันไม่ต้องอยู่ในเนี่ยนะในป่าที่เต็มไปด้วยเนี่ยนะหนามอะไรแต่อะไรอย่างเงี้ยนะฉันจะพาตัวฉันเนี่ยไปเลือกอีกป่านึงอยู่ก็ได้โดยการเอาเงินซื้อใช่ไหมฉะนั้นฉันจะไปอยู่ในป่าที่ทำด้วยปลูกด้วยต้นเชอร์รี่ต้นซากุระโอ้ยไปไหนก็สวยนะดอกสีชมพูเนี่ยนะเต็มไปหมดเลยนี่ก็คือคุกเล็กนะเป็นคุกของเจอร์รี่สีชมพูนี่ก็คือระบบเศรษฐกิจทุนนิยมใช่ไหมระบบเศรษฐกิจทุนนิยมที่สามารถเอาเงินซื้อความสะดวกสบายได้กินอาหารอร่อยดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งเที่ยวเมืองนอกอะไรพวกนี้คือใช้เงินซื้อแล้วมันก็ดูสบายแต่คุณเห็นไหมว่ามันเป็นคุกเล็กอีกสีหนึ่งเท่านั้นคุณลองไปถามคนกลุ่มนี้สิที่เขาสำลักความสุขอันนี้รู้จักไหมตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแล้วผมถามอะไรนี่ไงตัวจริงฉันไม่เห็นเหรอเขาจะไม่รู้เรื่องเขาคุยคุณไม่ได้เลยเขาใช่ไหมเขาจะไม่รู้แต่เรื่องของตัวกายแต่ตัวจริงเนี่ยเขาไม่รู้เนี่ยฉะนั้นเขาไม่รู้เกิดมาทำไมอะไรต่ออะไรไม่รู้อะไรทั้งสิ้นรู้แต่ใช้เงินแล้วฉันสบายแต่ไม่ว่าจะมีเงินมากมายมโหฬารอะไรต่ออะไรพวกนี้เจอรี่พวกนี้ตกอยู่ในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคุณจะไม่มีทางหรอกที่ว่าร้านไหนอร่อยมากๆแล้วคุณจะต้องไปร้านนั้น7 วันกินทั้ง7 วันเมนูเดิมๆคุณทำไหมคุณไม่ทำสาเหตุที่คุณไม่ทำเพราะอะไรคุณกินวัน2 วันแล้วคุณก็เบื่อแล้วไอ้ตัวนี้มันก็เจอรี่ตัวความเบื่อก็เข้ามาแทนที่ฉะนั้นคุณก็ต้องหาอะไรใหม่ฉะนั้นระบบเศรษฐกิจทุนนิยมก็ไม่ใช่อะไรมากไปกว่าพ่อค้าเนี่ยก็ไปจ้างพวกคุณที่เป็นปัญญาชนหัวสมอง IQ สูงพวกนี้มาทำงานให้ฉันนะหน้าที่ของคุณก็คือคิดสินค้าใหม่ๆคิดบริการใหม่ๆนะคะที่จะมาป้อนให้กับคนพวกนี้ที่เมื่อเขาเบื่อสินค้าตัวเก่าเบื่อแล้วไอ้เจอรี่ดำมันเข้ามาแล้วสิ่งนี้นะคุณต้องสร้างมาใหม่ที่จะต้อนให้เขาเข้ามาอยู่ในโลกสีชมพูได้นานขึ้นฉะนั้นนี่คือการสร้างงานของคุณก็ใช่ไหมหน้าที่ของเราต้องคิดนะทำพาไปเรียนเพื่อที่จะมาผลิตสินค้าตัวใหม่ๆบริการตัวใหม่ๆที่จะต้อนเป็นเบ็ดอีกเบ็ดหนึ่งที่จะต้อนพวกนี้เข้ามาเพื่อเขาจะได้ขายสินค้ามากขึ้นทำเงินให้เขามากขึ้นเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านี้เข้าใจไหมแล้วก็จะต้องท
ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วในขั้นตอนของการทำทรัพยากรธรรมชาติในโลกนี้ถูกถลุงแบบเป็นว่าเล่นโดยไม่ได้คิดถึงลูกหลานเหลนโหลนของเราว่าเขาจะเอาอะไรใช้ ถ้าเรากำลังถลุงทรัพยากรในระดับนี้นะคะในระดับที่เรากำลังทำทุกวันนี้ถลุงแบบเป็นว่าเล่นพวกไอโฟนอะไรเนี่ยนะตอนนี้ไอโฟนอะไรละนะรุ่นหนึ่งก็ออกมา1 2 3อะไรต่ออะไรออกมาแล้ว4นะเรา4โอ้ยถ้า5เขาออกมาเราต้องทิ้งกัน4ต้องเอาอัน5มาใช้เดี๋ยวเอา6มาใช้นี่แหละก็คือพยายามที่จะทำอะไรก็ได้ให้คุณตื่นเต้นสินค้าตัวใหม่ๆแต่ในพวกนั้นเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันเป็นทรัพยากรที่ธรรมชาติจะต้องหามาเป็นล้านปีกว่าเราจะได้ใช่ไหมถ้าเราถลุงในลักษณะนี้เราต้องใช้2โลกค่ะใช้ทรัพยากรของ2โลกจุดๆเข้าใจไหมถึงจะพอแล้วระดับนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะลูกหลานเหลนเราจะไม่มีทางใช้น้ำเนี่ยเป็นปัญหาได้แล้วเท่านี้เองนะคะฉะนั้นนี่ก็คือเจอรี่สีชมพูแล้วนะคะมาถึงเจอรี่ตัวหนึ่งมีกลุ่มคนเนี่ยที่เขารู้อันนี้เขาบอกไม่เอาอันนี้ฉันก็มันก็แค่นั้นแหละนะฉันจะเอาดีอีกอย่างหนึ่งดีกว่าจะเอาดีในความรู้ทางโลกก็คือเจอรี่ขาวตรงนี้ก็คือความรู้ทางโลกที่ให้ปริญญาตรีโทเอกอะนะด็อกเตอร์อะไรต่ออะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นคือการอ่านเป็นภาพอะไรเป็นเจอรี่เป็นเรื่องของอดีตทั้งสิ้นเข้าใจไหมนะคะซึ่งเจอรี่ตัวนี้เนี่ยจะสร้างอะไรสร้างอีโก้ตัวตนสร้างตัวตนให้คุณเนี่ยใหญ่เอาหัวชนฝาฉันรู้มากกว่าเธอฉันจบด็อกเตอร์เธอรู้ไหมอะไรต่ออะไรแต่คนเหล่านี้คุณลองไปถามเขาสิว่าเรื่องใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอะไรตัวจริงๆคุณรู้ไหมอะไรต่ออะไรพวกนี้เรื่องจิตใจเขาจะไม่รู้เรื่องเลยแต่เขาจะเก่งมากในเรื่องของโลกเทคโนโลยีอะไรต่างๆโอ้พูดกันมาอะไรแต่อะไรเขาจะเก่งมากเลยเป็นฉากอะไรแต่อะไรแต่พอพูดเรื่องข้างในตัวใจตัวจริงตัวใจเขาไม่รู้เรื่องเขาจะหลงทางทันทีฉะนั้นสีขาวนี้ก็คือคุกเล็กอีกคุกหนึ่งที่เจอรี่สร้างให้เราเข้าใจไหมนะคะแล้วก็คุกสุดท้ายอันนี้เจอรี่สีอะไรนะสีใสตัวนี้กับตัวนี้คล้ายกันไหมคล้ายกันมากสีใสตัวนี้นะคะก็คือเจอรี่ที่ติดอยู่ในพระคัมภีร์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพระคัมภีร์อะไรก็แล้วแต่นะคะพระเจ้าของฉันดีกว่าพระเจ้าของเธอต้องพระเจ้าของฉันเท่านั้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเข้าใจไหมเนี่ยพระคัมภีร์ของฉันดีกว่าพระคัมภีร์ของเธอครูบาอาจารย์ของฉันดีกว่าครูบาอาจารย์ของเธอต้องพุทธวจนะเท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยนี่คือการติดยึดในเจอรี่ใสที่เกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์ตัวอักษรที่เป็นเนี่ยเรื่องศาสนาอะไรทั้งหลายนะคะฉะนั้นในคืนที่พระเจ้าท่านตรัสรู้นะคะท่านเป็นมนุษย์คนแรกเลยที่ท่านหลุดออกมาจากคุกเล็กพวกนี้หลุดหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกข์ที่เห็นเนี่ยนะเกิดแก่เจ็บตายนะคะเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะประสาทสามหลังท่านก็ไม่เอาเลยออกมาเนี่ยนะเป็นนักบวชท่านเป็นนักวิชาการคุณดูการสอนของท่านเลยเป็นหมวดเป็นหมู่1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมจัดเรียงเนี่ยเป็นลักษณะของนักวิชาการก่อนท่านจะตรัสรู้ท่านก็อยู่กับใครอสิตลาดาบทใช่ไหมอาราดาบทอุทกดาบทอะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งเป็นความรู้ทางด้านศาสนาทั้งสิ้นแต่ท่านรู้ออกหมดเลยเจอสภาวะที่อิสรภาพอย่างแท้จริงท่านหลุดออกมาแล้วท่านจึงรู้ไงท่านจึงรู้ว่าโอ้โหนี่แหละคือเป้าหมายชีวิตของมนุษย์ทุกคนแล้วจึงเข้าใจว่าพวกนี้คือคุกเล็กทั้งสิ้นแล้วตรงนี้คืออิสรภาพจึงเป็นเป้าหมายชีวิตของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องพาตัวเองออกจากคุกเล็กเนี่ยของเจ้าเจอรี่ท่านจึงถึงบางอ้อถึงสามารถที่จะมาหยิบยื่นนะคะยาแก้ทุกข์ให้กับพวกเราเนี่ยหยิบยื่นยาแก้ทุกข์นะคะท่านจึงสามารถเนี่ยพูดว่ายาแก้ทุกข์ขนานที่เรียกว่าสติปัฏฐาน4หรือพาตัว